มีสิ่งหนึ่งนะครับในวงการออดิโอเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือหูฟังราคาประมาณ 50,000 เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่าหูฟังราคา 5,000 ถึงขนาดแบบดีกว่า10เท่าเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะที่คุณจะชอบหูฟังราคาที่แพงกว่าตัวที่คุณอาจจะชอบไปแล้วแต่ราคาถูกกว่าเนี่ยไม่เสมอไปเลยเว้ยทุกคนอย่างน้อยๆเนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็เอาไปใช้ได้กับ IEM นะครับแต่ถ้าเป็นพวกแบบ full size headphone หรือว่าพวกแบบ speaker เนี่ยยิ่งสูงมันก็จะยิ่งดีจริงอย่างเห็นผลชัดเจนมากกว่า IEM เนาะเพราะงั้นสำหรับผมมันแยกออกจากกันนะทุกคนซึ่งหูฟังที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยผมเกริ่นไปเยอะขนาดนั้นนะครับก็คือหูฟังตัวนี้เลยเว้ย BGVP Solomon นะครับเป็นหูฟังราคาประมาณ 50,000 บาทมีทอนนิดหน่อยเนาะซึ่งผมลองมาประมาณเกือบเดือนแล้วอาจจะเดือนแล้วด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่าหูฟังแพงเนี่ยมันแบบมันดีขนาดนั้นจริงๆไหมเนาะแต่ว่าก็ต้อง disclaimer ไว้ก่อนนะครับหูฟังราคาประมาณแบบที่มันขาย100,000อะผมเคยลองประมาณแค่2ตัวเท่านั้นซึ่งเป็น full size headphone ทั้งคู่นะครับก็คือ Focal Clear OG ที่ผมก็ยังใช้อยู่นะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบตัวที่ผมใช้บ่อยๆอยู่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Sennheiser HD 800S นะทุกคนซึ่งผมเลยเข้าใจดีไว้ว่าหูฟังราคาแพงอ่ะมันจะ performance เป็นยังไงนะครับหลายคนอ่ะอาจจะคิดว่ามันจะดีมากๆจนถึงขนาดที่ฟังแล้วบินได้ฟังแล้วหูทองฟังแล้วแบบได้ยินทุกอย่างฟังแล้วเหมือนกับไปแบบอยู่ในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย มันไม่เชิงว่าจะเป็นอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหูฟังแต่ละตัวนะมันก็จะแตกต่างกันออกไปเว้ยแต่ว่าสิ่งที่มันแบบจะ amazing มากแน่นอนสำหรับหูฟังราคาประมาณนี้เนาะก็คือพวก accessory package ต่างๆตัวกล่องของเขานั่นเองทุกคนคือคุณดูกล่องอันนี้ของเขาดิผมแบบได้มาตอนแรกผมตกใจมากเว้ยเพราะว่ากล่องพัสดุอะแม่งแบบหนักมากเอาออกมาตัวเคสที่ใส่มาเนาะเป็นเหมือนกับกล่องเหล็กหนาๆเป็นฮาร์ดเคสเลยทุกคนแล้วมันก็ดูดีด้วยนะดูแบบดูรู้ว่าราคาแพงแน่นอนทุกคนซึ่งเวลาเปิดออกมาเนี่ยคุณก็ต้อง appreciate สิ่งที่มันอยู่ด้านในเว้ยดีเทลเรื่องของการใช้เฉดสีทองต่างๆนะครับแล้วก็โลโก้ที่แม่งเหมือนจะโรเล็กเลยเหมือนกับโรบอทโรเล็กซ์อะไรประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็พวกแบบของภายในเนี่ยมันก็จะอยู่ในเคสสีส้มแบบนี้นะครับด้านในทุกคนเวลาเปิดไปมันจะเป็นแบบแบ่งไว้อย่างชัดเจนซึ่งผมว่ามันดีมากนะการที่เราจะเก็บหูฟังพวกที่มันเป็นขั้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้มันแน่นมากเพราะว่าเวลาเราเก็บลงไปตัวข้อ2พินใน MCX ต่างๆมันอาจจะโดนดันอาจจะเกิดทำให้มันงอได้อะไรอย่างงี้แต่ไอสิ่งเนี้ยแบบ plenty of room ทุกคนคุณใส่เข้าไปมัน protect ได้ดีนะครับมันเป็นแบบหนังกลับอยู่ข้างในด้วยเนาะซึ่งภายในกล่องเขาก็จะมีสายธรรมดาแล้วก็สายตัวนี้เว้ยทุกคนอันเนี้ยสีน้ำเงินนี้นะครับมันชื่อว่า Temple of God เว้ยคือเรื่องของเสียงผมไม่อินกับสายที่มันเปลี่ยนเสียงเท่าไหร่แบบถ้าคุณอัพสายแล้วเสียงก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยผมเคยอัพสายแล้วผมก็รู้สึกว่าผมฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ก็เรื่องส่วนตัวเนาะคุณอาจจะฟังออกก็ได้ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้ใช้นะถ้าเกิดคุณซื้อไปเพราะว่าไม่ใช่ว่าเสียงดีกว่าแต่คุณภาพของสายมันดีกว่าเยอะเว้ยมันจะหนาขึ้นถักถี่ขึ้นนะครับแล้วก็การพันกันมันไม่ค่อยจะพันกันเลยนะและสิ่งที่สำคัญมากๆเว้ยคือไอ้ตรงขั้วแม่งแบบมี fidget spinner ส่วนตัวด้วยนะครับเนี่ยมันหมุนได้ไอ้ตรง straight relief ตรงเนี้ยก็หมุนได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบสีทองตัดกับสีเงินเนาะสวยดีดูหรูหราดีนะครับแต่มันจะมีแค่ 4.4 มิลลิเมตร balance pentagon เท่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่มีเด็กแอมที่มี 4.4 เนี่ยก็ถ้าใช้ตัวนี้ก็หาด้วยเนาะแล้วก็ด้านในอีกทีเนี่ยก็จะมีจุกหลายแบบเลยทุกคนมี liquid silicone นะครับ base ear tip เนาะ vocal ear tip แล้วก็ memory foam นะครับแล้วก็แน่นอนมีแปรงทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับไปลองใช้กันเองส่วนตัวเนี่ยผมใช้vocal ear tip เป็นหลักนะครับซึ่งตัวบอดี้ของเขาเนี่ยก็สำหรับราคา 50,000 บาทสำหรับผมก็คาดหวังให้มันเป็นแบบอลูมิเนียมเป็นแบบเหล็กอะไรอย่างนี้มากกว่านะเพราะมันจะดูแบบหรูหรากว่าเยอะเว้ยอันเนี้ยไม่เชิงว่าไม่หรูหราทุกคนแต่มันยังเป็นแบบ 3D print resin อยู่แต่ก็ทำสีออกมาได้สวยมากมันจะเป็นเฉดสีแบบเขียวฟ้าน้ำทะเลซึ่งมันจะมีเหมือนกับกลิตเตอร์อยู่ด้านในด้วยนะครับด้านหนึ่งจะเป็นโลโก้เขาแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเขียนเป็นชื่อรุ่นโซโลมอนนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ว่าตัวเชลมันจะแบบแอบใหญ่นิดนึงทุกคน คือถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ Super Mic 4 หรือว่าพวกแบบ Givi Air Astral มันก็อาจจะอยู่ในขนาดที่มันใกล้ๆกันเนาะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับพวกแบบ Lucid Bitec Gusai EW 300หรือว่าพวกTangent Origin จะเห็นเลยว่าแม่งต่างขนาดกันเยอะนะครับบนหูของผมไม่ถึงกับขนาดใส่ไม่สบายแต่มันก็อย่าแบบห่างไกลกับคำว่าสบายทุกคน คือมันรู้สึกว่ามันแน่นมากแล้วก็เวลาใส่เข้าไปpressure ภายในมันก็ค่อนข้างจะสูงนะแบบมันจะแบบไม่ได้
โปร่งเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้บ้านคุณอยู่ใกล้โฮลิไซหรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่มีขายโซโลมอนตัวนี้เนี่ยไปลองก่อนเว้ยหูฟังราคาเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อแบบโดยไม่คิดผมรู้สึกว่ามันเชลที่ใหญ่ถ้าเกิดใส่ไม่สบายต่อให้มันจะเสียงดีแค่ไหนนะครับมันก็ไม่คุ้มค่าเลยเว้ยทุกคนยิ่งเป็นแบบเกมเมอร์อย่างเรานะทีนี้เรามาดูเรื่องของแนวเสียงจูนนิ่งของตัว BGVP Solomon กันบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพร้อมกันกับทุกคนเลยละกันเพราะว่าผมเมเชอร์ตัว IM ต่างๆนะครับที่ผมอยากจะเปรียบเทียบกับ Solomon นะวันนี้นะไว้ใน MacBook ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลงไปทีละอันเนาะขอเริ่มจากตัวแนวเสียงของ Solomon ก่อนละกันซึ่งไดรเวอร์ที่ตัว Solomon ใช้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ EST 2 ตัว 3 BA นะครับ1ตัวสำหรับมิดแล้วก็2ตัวสำหรับย่านสูงเนาะ2 Dynamic Driver แล้วก็2บน Conductor นะครับทุกคนกราฟเสียงสีแดงอันนี้เนี่ยคือกราฟเสียงของ BGVP Solomon นะครับที่จะถูก measure โดย IEC 711เนาะจะมีความคล้ายๆ Harman นิดหนึ่งเว้ยหรือว่าจะพูดว่า W shape ก็ได้นะครับช่วงย่าเบสของเขานะทุกคนตั้งแต่ประมาณ20 เฮิร์ตช่วงนี้เนาะจนถึงประมาณแบบ200 เฮิร์ตกับ200 เฮิร์ตนิดหน่อยประมาณนี้เนี่ยจะเห็นว่าเบสซับเบสค่อนข้างเยอะเนาะไอแรงกระหึ่มมันมาเยอะก็จริงเว้ยแต่ว่ามันเป็นเบสที่ค่อนข้างจะเก็บตัวเร็วมากๆนะครับแบบเอาแบบอธิบายเป็นภาพเนาะสมมุติว่าคุณฟัง Super Mic 4แล้วกันเบสมันจะเป็นแนวแบบปึ้งประมาณนี้ทุกคนแบบมันจะมีความลากตัวไปนิดนึงเนาะแต่ว่าเจ้าตัวโซโลมอนตัวนี้เนี่ยเวลาเบสมันลงมันจะเป็นปึ้งปึ้งถ้าเป็น Super Mic 4มันจะปึ้งอะไรทำนองนี้ทุกคนคือมันจะเป็นเบสที่เขาเรียกว่าผู้ดีมันมาไวไปไวจะเรียกว่า fast ก็ได้มันไม่ได้แบบว่าเร็วที่สุดนะทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าผมชอบประมาณนี้นะมันอาจจะแบบไม่ได้เด่นมากมันอาจจะแบบไม่ได้ฟังแล้วโยกหัวขนาดนั้นแต่มันฟังแล้วมันไม่กบนักร้องแล้วก็มันไม่กบย่านเสียงสูงเว้ยซึ่งแค่นั้นผมก็พอใจแล้วตัวโซโลมอนถือว่าทำตรงนี้ได้ดีนะครับช่วงเสียงกลางเนี่ยผมให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยเว้ยก็คือช่วง200 เฮิร์ตจนถึงประมาณ400 เฮิร์ตครับทุกคนคือไอช่วงย่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันบูสต์ขึ้นมาหรือว่ามันเด่นชัดกำลังดีเนาะเสียงบอดี้ของเราความความวอร์มน้ำหนักของเสียงเรามันจะลงได้ลึกกว่าเว้ยแล้วก็อีกช่วงนึงอันนี้ผมขึ้นมาถึงพวกแบบ upper mid อะไรอย่างนี้แล้วนะครับคือช่วงประมาณ 2K จนถึงประมาณ 4K ตรงนี้เนาะไอตรงนี้เนี่ยโคตรจะสำคัญเลยสำหรับ IM 1 ตัวสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ในภาษาวงการทำเพลงเขาจะเรียกว่า cut to the mix ก็คือเสียงนักร้องมันจะเด่นชัดขึ้นมากว่าย่านเบสแล้วก็เสียงแหลมมันจะอยู่ประมาณตรงนี้เว้ยซึ่งถ้าเกิดว่าบูสต์เยอะไปเสียงบาดหูคุณแน่นอนเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่ถูกบูสต์ขึ้นมาในจุดที่มันกำลังดีresolution นะครับหรือว่าดีเทลของเสียงผมเสียงซอโซ่เสียงซอเสือเนี่ยมันจะไม่คมเว้ยแล้วก็จะถูกเครื่องดนตรีพวกเบสพวกกลองพวกเครื่องสายกลบไปหมดเลยซึ่งโซโลมอนถือว่าอยู่ในจุดที่ฟังง่ายแล้วกันแบบไม่เสียดหูแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับทางจิมออริจินคือเส้นสีเหลืองตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามันถูกบูขึ้นไปเยอะกว่าแล้วมันก็สมูทมากกว่าเนาะผมเลยพูดไปในรีวิวทางจิมออริจินไงว่ามันเป็นเสียงกลางที่ผมชอบมากเสียงผู้หญิงมันจะแบบโคตรจะฟินถ้าฟัง K-POP นะครับจะ Golden ของ Huntrix หรือว่า whatever ที่เน้นเสียงนักร้องคือแบบตรงนี้มันจะดีมากตัวโซโลมอนถือว่ากำลังใช้ได้คือฟังง่ายแต่ถ้าคุณตามหาความแบบเด่นชัดของเสียงมากเลยในเรื่องของเสียงกลางทั้งแบบ lower mid แล้วก็ upper mid เนี่ยผมว่าโซโลมอนก็ยังไม่ถึงอยู่ในจุดที่เด่นขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดขายของตัวโซโลมอนหรือว่าจุดที่มันโดดเด่นที่สุดบนเจ้าหูฟังตัวนี้คือในย่านเสียงแหลมทั้งหมดเว้ยคือเอาแบบสรุปง่ายๆนะถ้าเกิดคุณต้องการแบบ super resolution IM ที่แบบให้รายละเอียดเสียงคุณได้เยอะมากเป็น end game ของพวกแบบดีเทลต่างๆเนี่ย BGVP Solomon เนี่ยอาจจะเป็น end game ในทางนี้ก็ได้เนาะซึ่งผมจะเทียบกับตัว Phantom SE แล้วกันคือตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว Phantom SE ไปเนาะผมก็พูดไปในรีวิวนั้นนะว่ามันจะค่อนข้างจะกว้างใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นจูนนิ่งที่แบบค่อนข้างจะโปร่งแต่ Solomon ทำได้ดีกว่า Phantom SE อยู่เยอะมากๆเลยเว้ยซึ่ง Amazing ถือว่าน่าแปลกใจมากเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ลอง IEM ที่แบบมีคุณภาพของย่านเสียงสูงเนี่ยมากขนาดนี้นะครับคือทุกคนลองสังเกตตั้งแต่ช่วงประมาณเนี่ย 4K ขึ้นมาถึงประมาณแบบ 10K ก็ได้ทุกคนมันจะ resolution ค่อนข้างจะเยอะดีเทลเยอะเลยนะไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดมันเยอะเวลาเราฟังเครื่องสายพวกซิมโบลกีตาร์โซโล่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเด่นชัดขึ้นมากับหูฟังที่แบบช่วงนี้มันไม่ค่อยเยอะขึ้นมาเนาะแล้วก็ช่วง 10K ขึ้นมานะครับหรือว่าที่ตามภาษาฝรั่งเขาน่าจะเรียกว่า air region มั้งซึ่งไอช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หูมนุษย์เรามันเริ่มจะได้ยินน้อยลงแล้วแบบ
อารมณ์เหมือนกับว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้ยินเลยบางคนอาจจะได้ยินน้อยบางคนอาจจะได้ยินเยอะก็ได้นะครับเพราะงั้นฟังหูไว้หูอันนี้ก็แค่เป็นสิ่งที่ผมได้ยินกับตัวเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาโซโลมอนไปเทียบกับหูฟังโดยทั่วๆไปแล้วกันมันจะเริ่มดิ่งแล้วเว้ยตั้งแต่ช่วงแบบ12 13 14 15K เงี้ยมันจะดิ่งลงมาแล้วมันส่งผลให้ความทอดไปไกลของเสียงหรือว่าความพื้นที่ของเสียงมันจะแคบลงนิดนึงมันไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ช่วงนี้ยิ่งเท่าตัวไกลทาเศษจะกว้างขึ้นนะทุกคนแต่มันแค่เป็นความรู้สึกของเสียงปลายเสียงผมเสียงซอโซ่เสียงสอเสืออะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามันจะคงอยู่นานขึ้นมันจะมีพื้นที่ให้เสียงพวกนี้มันวิ่งมากขึ้นมันส่งผลให้ฟีลลิ่งของเราในการรับรู้เสียงมันรู้สึกโปร่งขึ้นอะไรทำนองนั้นเว้ยแต่ก็อันนี้เป็นแค่สิ่งที่ผมได้ยินนะทุกคนฟังหูไว้หูนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อโซโลมอนไปเนี่ยผมอยากแนะนำให้ไปลองฟังเพลงที่เป็นแบบว่าดนตรีสดหรือว่าที่เขาอัดไลฟ์คอนเสิร์ตมานะครับอย่างผมเอาไปลองกับเพลง Hollow Years นะของ Dream Theater นะครับที่เล่นที่บูโดกันแบบช่วงที่จอห์นเพตรูชีโซโล่ช่วงกลางเพลงเสียงแบบโคตรจะฟินโคตรจะแบบเสียงกีตาร์มันเด่นชัดหวานแบบผมฟังแล้วผมแฮปปี้มากนะผมนั่งฟังแล้วแบบคือผมไม่ได้รู้สึกฟีลลิ่งนี้บน IEM มานานแล้วแน่นอนผมเคยลองบนพวกแบบเพลนหน้าของ Full Size ซึ่งแน่นอนพวก Open Back อย่างนั้นมันให้ซาวด์เซตที่ดีกว่าอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเราพูดถึงแค่ IEM เว้ย IEM ที่ให้ดีเทลเสียงเยอะขนาดนี้ในแง่ของเสียงแหลมแล้วก็ซาวด์เซตเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะหรอกนะทุกคนสรุปในด้านของแนวเสียงพวกจูนนิ่งต่างๆเนาะโดยรวมเนี่ยผมมองว่าเบสมาไวไปไวฟังสนุกแต่แบบไม่ได้สนุกมากแค่สนุกทุกคนเสียงกลางเนี่ยถือว่าเป็นจักรบอลเทรดแล้วกันแบบคุณสามารถฟังเพลงได้ทุกแนวจริงเว้ยถามว่ามันเด่นในเพลงแนวไหนเป็นพิเศษไหมก็คงไม่อย่างแบบทางจิมออริจินของผมก็ยังพรีเฟอร์นะเสียงนักร้องของออริจินมากกว่านะครับถึงแม้ว่าแค่จะราคา 9,000 แต่ผมพรีเฟอร์มากกว่าเจ้าตัวโซโลมอนเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดกันแค่เรื่องของเจียงแหลมนะ nothing touch this way ทุกคนแบบมันดีมากรายละเอียดต่างๆมันมาครบมันมาจบจะเรียกว่ามันคือ end game ของเสียงแหลมเลยจะว่าอย่างนั้นก็ได้เว้ยทุกคนส่วนในด้านของ Imagine นะครับหรือว่าการแยกตำแหน่งจะเรียกว่าการแยกตำแหน่งในเกมอะไรอย่างนี้ก็ได้ในพื้นที่ซาวด์เซตนั้นๆเนาะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วกันผมเอาจริงผมไม่ควรจะลงลึกอะไรในเรื่องของการเล่นเกมเลยไม่ว่าคุณจะไปเล่นเกม Close Range เข้ามาหน่อยนะอย่าง Valorant CS หรือว่าเกมเปิดหน่อยอย่าง Apex เนี่ยช่วงนี้ผมก็ลองเล่น Apex เยอะเนาะเพราะว่าเฟส10ผมเพิ่งขึ้นเลเวล10นะครับแล้วผมก็ไม่อยากให้มันตกแรงอยากผมเล่น Apex เยอะเฉยแค่แบบแค่หันไปเล่นเนาะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดีนะครับตัว Phantom AC ทำได้ดีแล้วตัวนี้ก็เหมือนทำได้ดีไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่มีความกว้างมากขึ้นกว่าตัว Phantom นิดนึงซึ่งถ้าเกิดนำไปเทียบกับ EW 300 Super Mic 4อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็ดีกว่าเยอะแต่มันก็ตามราคาเนาะเพราะงั้นเล่นเกมดีมากแน่นอนยิ่งเล่นเกมแบบ Triple A นะแบบผมเล่น God of War อะไรเงี้ยยิ่งฟินเลยเสียงจะมาแบบสุดยอดมาแบบดีมากๆนะครับทุกคนก่อนจะไปสรุปกันนะครับอยากลงเรื่องของแรงขับเรื่องของพวกเด็กแอมอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ขับง่ายแบบง่ายโคตรแบบมากๆทุกคน impedance ของเขานะครับมันอยู่แค่ 7.3 โอห์มแล้วก็ sensitivity เนี่ยอยู่ที่110 เดซิเบลเลยนะคือนั่นแหละขับง่ายมากๆแต่ว่าก็อยากให้ระวังเรื่องระดับเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเด็กแอมอยู่แล้วโดยปกติคุณบิดเสียงที่มัน60อะไรเงี้ยของ FIO K11 เนาะแล้วคุณต่อตัวนี้เข้าไปตอนแรกแล้วคุณไม่ปรับระดับเสียงอาจจะมีหูแตกก็ได้นะอยากให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ต่อตรงนะผมทำคลิปเต็มไปแล้วนะครับว่าทำไมคุณถึงไม่ควรต่อตรงเข้าเมนบอร์ดของคุณหรือว่าซอสที่มันไม่ดีนะครับลองไปดูคลิปนี้ได้ผมอธิบายไปหมดแล้วเนาะทีนี้มาฟังความเห็นส่วนตัวผมบ้างดีกว่าว่าถ้าเกิดเป็นผมถ้าเกิดว่าทางร้านทางแบรนด์เนี่ยไม่ได้ส่งโซโลมอนมาให้ผมจะซื้อเองไหมจากใจจริงผมเลยนะผมก็คงไม่ซื้อหรอกไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ลองพวกแบบหูฟัง Full Size Open Back ที่ดีๆนะผมกล้าการันตีเลยว่ามันจะเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกับความเป็นสปีกเกอร์มากที่สุดเลยเว้ยสปีกเกอร์ดีๆมันจะให้ความรู้สึกว่าคุณอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์คุณไม่ได้ฟังหูฟังที่มันอยู่ข้างหูคุณเสียงมันจะแบบรอบด้านมากมันเหมือน 7.1 ที่ 7.1 ควรจะเป็นทุกคน เก็ตไหมตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการได้ยินดีเทลเพราะว่าหลายคนก็มองว่าพวก IM มันจะให้ดีเทลที่เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะมันถูกยัดมาข้างหูเราเนาะเสียงมันก็จะชัดเจนมากกว่าอยู่แล้วตัวพวกหูฟัง Full Size มันไม่ได้ไม่ชัดเจนนะแต่มันเป็นชัดเจนคนละแบบมันอยู่ที่แต่ละคน define อยู่ที่แต่ละคนมองหามากกว่าว่าคุณเหมาะกับการใช้แบบไหนถ้าเกิดมีทั้ง2แบบก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดผมเลือกสักตัวผมก็คงไปเลือก Plana Full Size นะครับถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อนะครับไว้ทางด้านล่างแล้วกันจากร้าน Holy Size นะราคา 50,000 บาทมีทอนนิดหน่อยไปลองดูกันได้ทุกคน